อยากให้ผมแชร์เหตุการณ์ไปเปิดธุรกิจที่ต่างประเทศการเดินทางไปทำร้านกระเพราที่เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยผมเจออะไรอืมมาบ้างคือเรียกว่าผมว่าต้นตอของคำถามมันคือพี่บิ๊กเนี่ยแต่งงานกับสาวชาวไต้หวันใช่ไหมล่ะใช่ครับทำไมพี่บิ๊กถึงเลือกที่จะไปอยู่กับภรรยาที่ไต้หวันทำไมไม่ใช่ภรรยาที่มาอยู่กับพี่บิ๊กที่ไทยอะไรเป็นกระบวนการในการตัดสินใจแล้วผมอะเคยฟังคำตอบพี่บิ๊กคร่าวๆแล้วที่ไปอยู่ไต้หวันเพราะอยากจะไปแบบทำธุรกิจกับภรรยาด้วยเหมือนตอนนั้นภรรยาก็เริ่มทำธุรกิจเหมือืมอนไปช่วยภรรยาใช่ไหม ใช่เลยอยากให้พี่บิ๊กแบบเล่าคร่าวๆช่วงแรกก็ได้ว่าตัดสินใจไปทำเพราะอะไรแล้วพอเริ่มทำอะ process มันเป็นยังไงตรงนั้นที่หลายๆคนก็น่าจะอยากได้ยินรายละเอียดๆเป็นจังหวะในการเล่าเรื่องนี้ที่ดีมากขออนุญาตอิงกับข่าวที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้เป็นข่าวสะเทือนใจเหตุการณ์พบศพพี่เต้ Dragon 5เขาก็เป็นบอยแบนด์เกิดอะไรขึ้นครับในรุ่นพี่ D2B อะรุ่นนั้นเลยอะคืออาจจะเป็นรุ่อ้อนน้องนิดหน่อยอะเรียกว่าเป็นรุ่นพี่เราอะผมเคยทำงานร่วมงานส่วนตัวกับพี่หยวนคือเป็นหนึ่งในสมาชิกใน Dragon 5แต่พี่เต้เนี่ยผมไม่รู้จักแต่ว่าอืมที่มันเป็นข่าวสะเทือนขวัญก็คือไม่กี่วันเนี้ยอยู่ดีก็พบศพเพราะว่าภรรยาแจ้งว่าคุณเต้หายไปพบศพเขาลอยอยู่ที่แม่น้ำพระราม7มั้งพี่บวงค่อนข้างชัดเจนเพราะว่ามีกระเป๋าที่ถ่วงหินไว้ด้วยผูกติดกับตัวเองเพื่อนๆก็ออกมาให้ข่าวว่าไม่อยากจะลงรายละเอียดเยอะแต่รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของการไม่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจความเครียดที่สะสมอืมจากสภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ลง detail เยอะเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเกริ่นก็อยากจะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เต้ด้วยอืมนะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ในช่วงเวลาที่เหตุการณ์มันมีแต่ข่าวลบแบบนี้ แต่ว่าที่ผมจะแชร์คือความเศร้าและความเครียดจากการที่คนคนหนึ่งจะต้องเผชิญหน้ากับการที่ธุรกิจมึงพังทลายและมึงล้มเหลวมึงเจ๊งอะใช้คำนี้ไอ้เหี้ยคำที่เราอืมตอกหน้ามึงไปเลยก่อนที่จะเล่าเรื่องไปทำกะเพราที่ไต้หวันต้นอืมเหตุมันมาจากที่ช่วงหลังจากที่ผมหยุดพรอเจกต์เข้าป่าไปเนี่ย เพอืมราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของพูดตรงๆนะเรื่องที่ดินอืมสปกไล่ทำกินแล้วก็โดนลุกไล่ที่อะไรประมาณเนี้ยทำให้พรอเจกต์อะมันไปต่อไม่ได้ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยพอเราหมดความฝันที่จะทำสิ่งที่เราต้องการทำมาแล้วเนี่ยผมก็ถูกผลักให้จะต้องกลับเข้ามาในเมืองแล้วก็มาหาอะไรทำช่วงเวลานั้นเป็นช่อืมวงที่ว่าผมพยายามทำธุรกิจหลายๆตัวพี่วงแล้วมันก็ไปไม่ได้เลยสักตัวมันติดขัดปัญหาทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเราและเป็นปัญหาส่วนกลางเป็นปัญหาของระบบที่มันไม่อืมสามารถให้เราเข้าไปมีศักยภาพในการแข่งขันได้แต่ว่าผมไม่ได้จะมา blame ใครเรื่องนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมผ่านการล้มเหลวหลายๆก้อนมันติดกันจนมันหน้าชานะพี่หวงความมั่นใจที่มึงเคยมีมาทั้งหมดชีวิตอะความร่าเริงอะมึงพังครั้งแรกมึงอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยคนเรามันก็ผิดพลาดได้พี่ชายโอเคไม่มันก็ถูกอันนี้ ไปต่อกัดฟันมึงไปพรอเจกต์2มึงโดนอีกตึ้งหนึ่งมึงบอกโอ้เชี่ยมึงก็ยังโอเคมึงก็ไปพรอเจกต์3ปึ้งมึงก็โดนอีกมึงไปพรอเจกต์4มึงก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยก็ใกล้จะหมดตัวแล้วนะไอ้เชี่ยก็คือแบบว่าสต๊อกถังที่มึงเตรียมมาแล้วมึงก็อืมโดนอีกปึ้งความรู้สึกที่ผมจะมาแชร์คือในพรอเจกต์หนึ่งที่ผมลงทุนลงแรงทำปีแล้วผมก็เพิ่งจะเหมือนเดินสายปล่อยสินค้าไปฝากตามร้านดีลกับบริษัทเข้าไปคุยเอาของเราไปวางอะพี่บวงอืทำมอย่างเงี้ยอยู่ครึ่งปีจังหวะนั้นนะใครที่ ย้อนเวลาแล้วประสบเหตุการณ์แบบผมอะจำได้ตอนที่โควิดแม่งมาตึ้งแรกแล้วผู้นำเราแม่งไม่รู้จะทำไงแล้วแม่งสั่งชัตดาวน์ทั้งประเทศแบบไม่เห็นว่ามึงจะเปิดประเทศเมื่อไหร่เขาเรียกว่า no hope อะพี่บวงช่วงเวลาที่ธุรกิจหอืมลายๆคนที่ไม่มีสายป่านเขาต้องตัดสินใจถอนไปเพราะว่ามันไม่มีอนาคตมันไม่รู้มันจะไปต่อยังไงพี่บวงทุกอย่างที่ผมทำมาประมาณปีครึ่งกว่าเนี่ยเรียกว่าถูกแคนเซิลและถูกดีดออร์เดอร์กลับเริ่มต้นใหม่เหมือนเริ่มจากศูนย์วันนั้นกูจำได้เลยขับรถกระบะก่อนนะพี่บวงกินก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าร้านเจียงลูกชิ้นปลาอยู่ตรงข้ามกูตอนนี้เจ๊งไปแล้วเจ๊งไปพร้อมกับกูนี่แหละแต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่เจ๊งกูกำลังจะไปแล้วร้านนี้ก็จะไปแล้วนั่งอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวคนเดียวเป็นครั้งแรกในอืมชีวิตที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแล้วน้ำตาไหลไปเรื่อยๆไหลไปจนไอ้เชี่ยพนักงานอะเห็นกูร้องไห้อย่างเงี้ยนึกว่าแบบว่าเหี้ยแม่ตายวะอะไรเงี้ยเอาน้ำแก๊กฮวยมาเสิร์ฟให้กูฟรีแก้วหนึ่งพี่บวง บอกว่าไม่เป็นไรนะน้องถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะน้องก็สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตาไหลไปเลยพี่บงนั่งมองกระจกนั่งมองรถบรรทุกกูจำได้แบบว่าแม่งล่องลอยอะแม่งเคว้งคว้างอะแม่งหมดตัวอะพี่บวงทุกสิ่งทุอืมกอย่างเงินทุนที่มึงมีมาแล้วเราก็ไม่มีความเชื่อมั่นกับสภาวะเศรษฐกิจที่เราเผชิญอยู่แล้วช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ภรรยาผมก็กำลังจะลาออกจากงานตัวเองแล้วก็มาทำธุรกิจใหม่ในความอืมที่มันไม่มีอนาคตที่จะทำตรงนี้ต่อไปอะพี่บวง อืมคุณต้องนึกภาพว่ามันอยู่ในช่วงเวลาในการตัดสินใจที่ว่ามึงจะเอาไงต่อกับธุรกิจที่โดนดีดกลับมาเริ่มจากศูนย์แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มึงจะได้ทำกลับไปช่วยแฟนเริ่มพรอเจกต์ใหม่
ดูมีอนาคตกว่ามากกว่าเยอะเฮ้ยแต่ว่าไอ้เหี้ย ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงโควิดที่ไต้หวันมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องโควิดแบบไทยเหรอเพราะว่าไต้หวันควบคุมไว้ได้ดีมากพี่บวงผมยังจำบรรยากาศตอนที่เมืองไทยอ่ะแม่งโกลาหลแล้วพี่บวงจำข่าวออกมานอนตายกันหน้าโรงพยาบาล จำได้ เลย จำได้ ผมยังมีรูปเก็บอยู่เลย ไปแยงจมูกใช่ไหมรุ่นแรกๆอะพี่บอกที่ต้องเดินทางออกไปอ่ะขึ้นเครื่องบินไปเนี่ยทั้งลำเนี่ยมีผู้โดยสารอยู่2 คน มีกูกับพี่ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ตัดสินใจเดินทางข้ามประเทศในช่วงเวลาฉุกเฉินตอนนั้นกลัวกันมาก แล้วก็ไปโดนกักตัวอยู่ที่นู่นอะคือไต้หวันส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่มีนโยบายสูบบุหรี่มีระเบียงแบบคนไทยนะโรงแรมเวลามึงกักตัวมึงมีระเบียงมึงมายืนเอาท์ดอร์พี่บวงดูดีชิวๆที่ไต้หวันเป็นโรงแรมปิดมึงถูกขังไว้อยู่ในห้องเล็กๆ15 วันแล้วเขาก็จะแปะป้ายว่าไม่มีบริการสูบบุหรี่คือถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่มีค่าปรับกูบอกให้ว่า100 ทั้ง 100อ่ะของคนที่ดูดบุหรี่ตอนนั้นอ่ะแม่งดูดหมดไอ้เหี้ยปรับก็ปรับ15 วันขังอยู่ในห้องเล็กๆหลายๆคนทนไม่ได้นะผมเครียดว่ามันเหงามากมันเวิ้งว้างมันเซ็งมันทำบล็อกได้เลยอ่ะชีวิตแม่งเศร้าอ่ะตอนนั้นกูเป็นซึมเศร้านั่งร้องไห้นั่งเครียดนั่งดูรูปพ่อแม่รำลึกถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดกับการเริ่มต้นใหม่เดินทางมาพร้อมกับร้านที่เพิ่งทำเสร็จได้ไม่นานผมเอาสกิลในการเอาตัวรอดในการทำครัวของตัวเองเล็กๆน้อยๆผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักตอนนั้นต้องขออนุญาตฝากขอบคุณอีก1 ครั้งเพจ YouTube ที่ชื่อว่าช่องกุ๊กขี้เมาพี่ผมเคยเห็นไหมเคยได้ยินอยู่ผมเอาสูตรซอสเข้าไปพัฒนาเพิ่มเพราะว่าคนไต้หวันไม่กินรสจัดไม่กินหวานเผ็ดเท่าเราแต่ผมเอาเบสซอสเข้าไปแล้วไปใช้อาจจะเป็นเหล้าจีนเล็กน้อยหรือว่าไปเพิ่มสูตรอะแล้วก็ไปทำเป็นสูตรร้านกะเพราของตัวเองเพิ่มให้กับร้านกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ที่ภรรยาผมทำกับน้องสาวซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็อยากได้อาหารมาดึงคนเข้ามาแล้วจนถึงทุกวันนี้ยังยืนยันนะใครที่อยากจะขยับขยายมีความสามารถในการทำธุรกิจอาหารไทยเนี่ยคุณอยากหาตลาดไปเปิดบอกให้ไต้หวันเป็นแหล่งขุมทองที่มีคนพร้อมจะจ่ายเงินมหาศาลให้กับอาหารไทยอร่อยๆทั่วไปที่เรากินผมเห็นโอกาสตรงนี้เพราะว่าร้านไทยที่มันมีในเมืองกูทั้งหมดแม่งมีอยู่ประมาณ3 ร้านพี่วงร้านหนึ่งทำโดยคุณป้าคนไทยก็น่าจะเป็นแบบว่าขายแรงงานไม่ได้แบบว่าจับตลาดกลุ่มลูกค้าสูงๆเท่าไหร่ไอ้ร้านที่มาจับไอ้กลุ่มตลาดลูกค้าแบบเราอะแม่งเป็นคนไต้หวันที่ทำอาหารไทยหมาไม่แดกไอ้เชี่ยกะเพราก็ไม่มีใส่โหระพาแทนใส่มะเขือเทศสีแดงน้ำนี่แบบว่าทั้งข้าวกับหมูสับกูมารออยู่บนน้ำอ่ะพี่บวงไอ้เชี่ยแล้วก็มีโหระพาแล้วก็มีถั่วไม่มีพริกเพราะว่าก็คือเรียกว่ามันไม่ใช่กะเพราอ่ะเขาไม่กินเผ็ดใช่ไหมเขาเลยคิดว่าการที่มีมะเขือเทศเนี่ยมันมีสีแดงเนี่ยมันน่าจะแบบว่าทดแทนสีแดงในศิลปะอาหารที่เรียกว่ากะเพราแต่ว่ามันทำให้ทุกอย่างมันยิ่งแย่ไปนะพี่ชาย กูไปกินกะเพราไอ้เหี้ยคนไต้หวันทำจานละประมาณ250พี่บวงบางร้าน360นะกูเลยคิดว่าถ้ามึงทำแบบนี้ได้เดี๋ยวมึงเจอร้านกะเพราที่อร่อยที่สุดในเมืองไอ้สัตว์กูขายจานละ400-500น่าจะยังขายได้ก็ยังขายได้พี่บวงแต่ว่าเราไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ไงมันก็เรียกว่าโอเวอร์เกินผมมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เรียกว่ามันอาจจะหาวัตถุดิบหลายๆอย่างค่อนข้างยากแฟนผมเรียกว่าต้อนรับเต็มที่เรียกว่าฮินาตะแห่งไต้หวันนะฮะตอนที่ผมมาถึงปุ๊บเนี่ยนอกจากมีร้านที่เตรียมไว้เสร็จแล้วเนี่ยแฟนผมยังพาไปดูสวนกะเพราด้วยเรามีสวนกะเพราของตัวเองครับแฟนผมขอที่อากงอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยทำสวนกะเพราที่เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมเลยพี่บวกไอ้เหี้ยคือกูต้องใช้แค่ต้นเดียวอะแต่ว่ากูไปเห็นสวนกะเพราที่แบบว่าประมาณ400 ต้นนะพี่บวงยาวสุดลูกหูลูกตาเลยไอ้เหี้ยแล้วกลายเป็นว่าชีวิตกูนอกจากเราต้องทำกะเพราแล้วใช่ไหมกูยังต้องเจียดเวลา1 วันในทุกๆอาทิตย์ในการที่จะมาทำสวนนั่งถอนวัชพืชเก็บตัดแต่งเฮียอะไรเงี้ยโอ้โหเหนื่อยมากปีแรกคือที่นู่นมันไม่มีใครปลูกกะเพราขายมันมีแต่ว่าเมืองกูไม่มีถ้าสั่งต้องสั่งข้ามจังหวัดมาแล้วข้ามจังหวัดมาคุณภาพไม่ได้กะเพราช้ำกะเพราไม่หอมพันธุ์ที่จะใช้ไม่ถูกใจเราก็ไปเอาพันธุ์มาปลูกเองอะไรเงี้ยพี่บวงเราต้องการแบบว่าถ้ามึงจะเสิร์ฟแบบนี้กูต้องการจะขายกะเพราที่แม่งอร่อยที่สุดในเมืองอ่ะกูก็แบบเสิร์ฟเต็มที่อ่ะพี่บวงฝึกฝนพัฒนาสูตรของตัวเองแล้วก็ขายกะเพราแค่2แบบเรียกว่าเน้นวอลลุ่มไม่เน้นความหลากหลายและความสุนทรีร้านมันก็สวยอยู่แล้วผมมี2 เมนูพี่บวงเมนูแรกคือกะเพราราดข้าวโปะข้าวแล้วก็จะเป็นกะเพราแบบกะเพราไฮโซมีเห็ดมีผักอะไรงี้จานเดียวต้องครบกินที่นู่นจานเดียวครบมากินแบบว่ามีแต่แป้งกับโปรตีนเหมือนไทยไม่ได้นะเพิ่มไข่ได้จะไข่ดาวไข่เจียวไม่มีปัญหาแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นข้าวผัดกะเพราก็คือเอากะเพราเนี่ยเข้าไปผัดข้าวแบบร้อนๆ2 เมนูนะพี่บวกผมมองเลยว่าจานละ250เนี่ยมึงผัดไม่ทันมึงไม่ได้ไปเยี่ยวพี่บีก็ขายเท่ากับเขา250ผมขายถูกกว่าเขาผมขาย200แต่ว่าถ้าเกิดว่าออร์เดอร์สั่งเอากลับบ้านเนี่ยก็
ก็จะบวกเพิ่มอีกประมาณ25-30ไอ้เชี่ยแต่เอาจริงๆมันถือว่าแบบเป็นโอกาสที่มันควรจะคว้าเอาไว้บอกว่าถ้ามึงรู้ว่ามันมีคนทำกะเพราที่แบบแม่งไม่ได้เรียกว่ากะเพราด้วยซ้ำจานละ250อ่ะมึงทำกะเพราได้มึงควรจะขายแบบ300หรือ350อย่างน้อยไหมมันก็ใช่พี่บวงแต่ว่ามันก็จะตัดลูกค้าออกไปเยอะแล้วผมเป็นร้านกาแฟที่ผมเนี่ย position location ตัวเองเนี่ยอยู่ระหว่าง3โรงเรียนมีมหาลัยอ๋อ2โรงเรียน1ก็มีเด็กมาเออ กินเยอะลูกค้าประจำมึงขาย300เด็กไม่มีตังค์ไปกินอย่างอื่นแล้วก็เราเรียกว่าแค่นี้เราก็ตึงๆแล้วไอ้เชี่ยพี่บวงข้าวกะเพราอะแล้วมึง250อะมึงรู้ว่า margin เท่าไรกูขอถามได้ไหมว่าช่วงนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งหรือแบบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจากกะเพราเนี่ยมึงได้ประมาณเท่าไหร่และกำไรเท่าไหร่ เอาแค่ยอดขายกะเพราอย่างเดียวเลยอะ ยอดขายกะเพราอย่างเดียวน่าจะเฉลี่ยประมาณวันละ50จาน ก็วันละ10,000 บาทใช่ปะผมไม่เอามื้อเย็น ผมเอาแค่มื้อเช้าสายกลางวันและบ่ายเล็กน้อยแค่นั้นแล้วผมก็พับครัวเก็บแล้วก็คือประมาณ50 จาน อืมจานละ200ก็ตีว่าได้เงินวันละประมาณ10,000แล้วกำไรกี่เปอร์เซ็นต์กำไรน่าจะประมาณคิดจิปาถะของร้านเพิ่มเติมด้วยที่เราช่วยไปก็ต้นทุนอยู่ประมาณ40%พี่หมวกกำไร60%ก็กำไรวันละ 6,000 ประมาณแล้วก็ทำอย่างนี้เรื่อยมาทำอย่างงี้เรื่อยมาโดยที่มีมือถืออันเล็กๆอันหนึ่งแล้วก็เปิด69 Podcast ครับนั่งดูพี่บวงกับลุงจีนั่งอืมคุยอะไรไปสัพเพเหระจนรายการมันห่างหายไปพี่บวง เออแล้วผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณมันแตกสลายไปแล้วมันเหงา มันไม่มีเพื่อน มันห่างหายพ่อแม่ ยิ่งเพื่อนนะพ่อแม่นี่อาจจะเพิ่งห่างตอนเราบินใหม่ๆแต่เพื่อนเนี่ยผมห่างไปเป็น10ปีผมอยู่กับตัวคนเดียวอยู่กับอืมครอบครัวมานานมากแล้วก็วันๆก็ไม่ทำเหี้ยอะไรก็คือผัดกะเพราเสร็จปุ๊บทำความสะอาดเตรียมกะเพราสำหรับวันต่อไปออกไปซื้อวันหนึ่งใช้เวลาของมา ประมาณกี่ชั่วโมงลูป24 ชั่วโมงของวันหนึ่งอะพี่บิ๊กมึงเปิดร้านแบบ9โมงเช้าปิดร้าน6โมงเย็นอย่างเงี้ย5โมงเย็น5โมงครึ่งนะมึงก็ต้องตื่นมาก่อน1ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งในการเตรียมของแล้วพอมึงอืมเสร็จงานเนี่ยมึงก็ต้องทำความสะอาดร้านเตรียมของวันต่อไปอีกประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็ตีว่าตื่น8 โมงเช้าแล้วก็ได้ปิดร้านประมาณ6 โมงเย็น10 ชั่วโมงใช่แล้วก็อาทิตย์หนึ่งต้องออกไป restock ซื้อของเข้าร้าน1เออครั้งก็จะกินเวลาไปวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีเวลาตอนกลางคืนกับตัวเองเล็กๆน้อยๆนั่งเล่นเกมชักว่าวชิลๆอะไรเงี้ยเพลินๆแต่มันเหงาพี่บวงมันซึมแล้วมันก็เลยถามตัวเองอืมว่า position ตรงนี้เนี่ยถ้าเขาไม่ทำอะเราน่าจะทำได้นะเราน่าจะเป็นอืมอีกคนหนึ่งเข้ามาเติม position ตรงนี้ได้นะเราอยากกลับไปนั่งไอ้พอคุยดแคสต์พอดแคสต์ตรงนี้เออวันดีคืนดีวันนั้นผมจำได้ว่าประมาณบ่าย3ผมอะเพิ่งจะเสร็จออร์เดอร์แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปบางวันอาจจะมาแบบ80 100หนึ่งก็มีนะพี่หมวกแต่ไอ้50นี่ผมเฉลี่ยแบบว่าเป็นมินิมัมไปไอ้ออร์เดอเออร์มาเยอะเนี่ยมันมีทั้งรอยแผลด้วยความเซ็งความเหนื่อยความไม่ได้ทำอะไรที่มึงอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเอามือถือขึ้นมาพิมพ์ LINE ไปหาพี่บวงก็ผมไม่ได้พูดเรื่องกะเพราอะนะตอนนั้นผมก็ถามว่าไอ้เหี้ยพี่บวงมีไอเดียทำพอดแคสต์เปล่าก็คือมันอยากจะทำไอ้สิ่งนี้มานานแล้วแล้วก็ถ้าเราไม่ make a move ถ้าผมไม่รวบรวมความกล้าผมมาทักพี่บวงผมก็คงต้องยืนผัดกะเพราไปเรื่อยๆซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นงานที่แย่แต่ว่าผมทำได้ดีผมก็ยังยืนยันว่ากะเพราผมว่าแม่งอร่อยมากในเมืองผม เออแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเติมเต็มเราไง มันแตกต่างกับการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เราใฝ่ฝันมานานพี่บวงทำมาอยู่ได้สักประมาณปีกว่าๆ2 ปีประมาณนี้ขยับขยายมาทำพอดแคสต์แล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่าทั้งตัวเครื่องดื่มและเบเกอรี่มันยืนอยู่ได้ของมันเองมันทำร้านเต็มได้แล้วมันยืนมาอยู่ระยะ6-7 ปีแล้วก็ยังมีลูกค้าประจำแม้จะยังมีทุกๆเดือนจะมีลูกค้ามาจากไทเปมาจากเก๋าส่งบ้างเข้ามาแล้วก็ถามว่าไม่ทราบว่ากะเพรากลับมาหรือยังคะอะไรเงี้ยมีพูดแบบมีช่วงพิเศษไหมคะเรียกพ่อครัวกลับมาได้ไหมคะพ่อครัวตายแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยมีคนมาถาม ก็ยังมาถามทุกเดือนนะว่าเมื่อไหร่จะกลับมาขายจะแบบว่านานๆทีวันพิเศษประจำเดือนได้ไหมเขาคิดถึงกะเพราเราแต่ว่าก็ใครที่เคยทำอาหารในร้านจะรู้ว่ามันไม่คุ้มกับความเหนื่อยที่จะต้องแลกกับการเตรียมเพราะว่าความเหนื่อยมันอยู่ที่การเตรียมถ้าผมเตรียมมาเนี่ยผมทำเยอะๆผมขายเยอะๆมันยังดีกว่าที่ผมจะมาขายแค่วันเดียวนึกภาพออกไหมมันไม่คุ้มการเตรียมอะก็เลยอืมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากอันนี้อยากจะพูดแทนคนที่ประกอบอาชีพขายอาหารทุกท่านน่าจะมีพ่อแม่หลายคนที่ฟังอยู่หรือหลายคนที่กำลังทำอาชีพนี้อยู่ขอชื่นชม
พี่บ่วงอาชีพนี้มันเป็นเหมือนอาร์ติสต์ก็ส่วนหนึ่งนะสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความสุนทรีย์เลยมันคือเรื่องของระบบมึงทำไปถึงจุดหนึ่งตอนแรกอะแพชชั่นอาจจะมีการทำอาหารกลิ่นความอร่อยแต่พอมึงทำไปเป็นธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องของตรงนี้แล้วมันเป็นเรื่องของการจัดการระบบทำงานยังไงให้มันเร็วที่สุดให้มันลดต้นทุนได้มากที่สุดและสุดท้ายมันก็จะเป็นการบริหารคนมันเป็นแพทเทิร์นนี้หมดซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็นพาร์ทที่เราชอบหรือไม่ใช่ทุกคนจะถนัดอะไรเงี้ยนะ คือร้านตอนนี้ก็ยังรันไปได้ใช่ไหมก็คือเท่าที่ผมเข้าใจคือภรรยาพี่บิ๊กกับน้องสาวของภรรยาก็ทำเรื่อยๆใช่ไหมใช่ก็ทำอยู่เปิดร้านในพาร์ทของเบเกอรี่แล้วก็มีแบบคัสตอมไมซ์คุกกี้เค้กตามงานรื่นเริงเทศกาลต่างๆอะไรประมาณนี้ก็งานยุ่งทั้งหน้าบาร์หลังบาร์ครับคือผมอะจำไม่ได้แล้วว่าพี่บิ๊กอะทักผมมาใน LINE หรือในเฟซบุ๊กใน LINE พี่บุญจะเอามาแบบว่ารื้อฟื้นเฮ้ยแต่ผมมีเปล่าวะผมจักรจี้นะเหมือนน่าจะเป็นการคุยกันใน LINE มาสักพักหนึ่งแล้วผมบอกพี่บิ๊กว่าผมไม่ค่อยตอบใน LINE อาจจะตอบช้าก็เลยมาคุยกันในเฟซบุ๊กอันนั้นน่ะเป็น process ของการเริ่มทำโลโกช่องโลโก้แรกที่ผมทำเนี่ยผมเอาตัว B 2ตัวมาประกอบกันเป็นรูปกระดอแล้วก็ส่งให้พี่บุ๋งดูก็ถามว่าพี่บุ๋งเป็นไงเจอโลโก้กูไปดิกูศิลปะเห็นไอ้เหี้ยโลโก้นี่เศร้ามากเลยผมก็นั่งเศร้าในโลโก้กระดอนี่อยู่นานก็เลยพยายามครับรวบรวมเม็ดมูลค่าศิลปะที่มันยังตกค้างอยู่ในจิตวิญญาณผมทั้งหมดที่มีแล้วก็พยายาม explore ไอเดียใหม่ๆจนได้มาเป็นไอเดียภาพบิ๊กบ่วงอย่างที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้นะพี่บุ๋งเป็นไงโลโก้นี้ถูกใจไหมติดตาผู้คนไอ้โลยัง โก้นี้กูว่าก็ถือว่าดีดูดีกว่าบิ๊กบ่วงที่มันเป็นรูปหำ